That's great! ตัวเต็มตัวครับเต็มตัวครับด่านนี้คือเกียรติมากครับด่านอะไรเนี่ยยังไม่คิดเลย Now, start! ตาแล้ว
อกก่อนด้วย เอาครับหมอก จีไฟทีวี แบบนึงครับ อันนี้เรานั่งรอดีจีไฟทีวี อ้าวยังไม่รู้ครับเข้าใหม่ครับเอาให้เล่นใหม่ Smoke out! Go, go,คิดนะ เดี๋ยว Smoke out! Go, go,7 วิเอง 8 วิ go, go, go! โกโก้ หิวโกโก้ โอวันตินโกโก้โอ้ด่านนี้ครับด่านเขียดเลยครับ Round start! สีแดงครับ Round start! Fire in the hole! Crazy! Reloading! อะไรก็ไม่รู้แล้วคือปูแรงครับผมยูปูแรงใครว่าชื่อปูแรง กูแรง ปูแรง เดี๋ยวพี่เกมดู พุดแรงเหรอ Unstoppable! จริงๆใช่ไหมปูแรงก็โอ้ใช่ไงดู Dominating! พูดว่าปูแรงใช่ไหมเขียนภาษาไทยภาษาอังกฤษนะปูแรง Round start! ตัวตั้ง Fire in the hole! อ๋อปืนมือ Fire in the hole! Fire! First blood! ตายแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ย Reloading! Alliance รอบ wins! เดียวครับผม โอเคครับดูฝั่งสีแดงดู Round start! โอ้โหได้สองไงวะ ตอนนี้มาดูสิว่า ปูอะไรกินไม่รู้นะครับ ปูแรงผมดูตัวปูแรงอยู่ Reloading! แลนตูแลนยืนตูแล ก้อน น ที่ปืนเอ็มกูดวกมาให้กูเด้อ โอ้ถือสไนด์โอ้โหมึงเล่นเนี่ยดูอันนี้ดูเขาเล่นก่อน รถตัวซ่าหนึ่งกู Alliance wins! ครับเราเร็ว2-2แล้ว Round start! ครับ แล้วรถกูตาย ทำไมผมไม่เบื่อเลยเนี่ย ไม่ยิงเลยใครต่อยผมครับ แจก Alliance wins! แพ้แล้วครับ มาเลยว่าอยาก
ไอ้เหี้ยนี่ดูเรื่องเลยสนุกนะผมอัดคลิปอยู่คุณเข้าใจไหมเย่แบบนี้